ถ้าหนูไม่ติดจุฬาหนูจะไม่เข้ามหาลัยแล้วพอหนูมีเป้าหมายที่จะทำสิ่งเนี้ยมันมีแค่ทางเดียวก็คือเราต้องทำให้มันสำเร็จให้ได้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เหมือนมาปลดล็อกอะไรบางอย่างในตัวหนูในฐานะนักแสดงละกันมันทำให้หนูแบบว่าอยากเป็นนักแสดงต่อไปเรื่อยๆค่ะ10 ปีที่ผ่านมาหนูไม่เคยคิดเลยว่าหนูต้องเล่นเป็นนางเอกหรือหนูต้องเป็นตัวละครไหนหนูแค่เป็นนักแสดงคนหนึ่งที่หนูทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีในทุกๆเรื่องที่หนูได้รับอะไรเงี้ยแต่แน่นอนว่ามันปฏิเสธไม่ได้ว่าระหว่างทางมันมีท้อมันมีแบบว่าหรือว่ามันไม่ใช่ที่ของเราหรือว่าเราจะลองไปทำอย่างอื่นดูอะไรเงี้ยค่ะสวัสดีค่ะลีน่าและลีน่าชูเอ็ดนะคะวันนี้มาทำความรู้จักกับหน้าให้สนิทมากขึ้นกับ Special Talk with Lina ค่ะแล้วลินเลิกกับเขาทำไมอะเนี่ยเจนได้เห็นเขาอยู่กันท่าเนี่ยเจนเจ็บปะเจนเจ็บตรงนี้อะหายเจ็บหรือยังในที่สุดหนูได้มา Special Talk แล้วโหหนูว่าสิ่งนี้ต้องยกเครดิตให้คุณพ่อคุณแม่คือด้วยความที่พอเป็นลูกครึ่งอะค่ะหลายๆคนจะคาดหวังว่าแบบอาจจะพูดภาษาไทยไม่ชัดหรือเปล่ามารยาทไทยอาจจะไม่ได้แบบแน่นมากซึ่งไม่เป็นไรไม่ผิดไม่มีอะไรผิดอะไรเงี้ยแต่หนูกับพี่สาวจะโดนชมมาตลอดว่าเป็นลูกครึ่งที่บาลานซ์ดีมากระหว่างวัฒนธรรมฝรั่งกับวัฒนธรรมไทยคือเป็นเด็กที่มีมารยาทคือคุณแม่หนูจะแบบเคร่งเรื่องมารยาทมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คุณพ่อเองถึงแม้เขาจะเป็นฝรั่งเขาก็จะมีความให้ฟรีดอมเราประมาณนึงแหละแต่ในฟรีดอมนั้นเขาก็จะมีความเขาเรียกว่าอะไรอะให้เรารู้กฎเกณฑ์ของสังคมอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าหนูโชคดีมากๆที่มีคุณพ่อคุณแม่ที่ซีเรียสกับหนูในเรื่องนี้ค่ะเยอะมาก เยอะมากคือตามจริงหนูไม่ได้เป็นเด็กแบบหนูเป็นเด็กชอบลองเป็นเด็กชอบทำอะไรใหม่ๆชอบออกนอกกรอบหนูจะไม่ชอบอยู่ในกรอบอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีที่คุณแม่ต้องไปเข้าห้องผู้ปกครองก็มีอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าโดนเรียกไปก็มีแต่ว่าไม่ได้เป็นอะไรที่ร้ายแรงนะคะอาจจะมีเหมือนแบบลูกคุณทำแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทุกอย่างผ่านไปด้วยดีๆไม่มีอะไรที่แบบร้ายแรงเกินไปยังอยู่ในสายตาคุณพ่อคุณแม่เสมอโอ้ยก็มีค่ะมีอยู่อาจจะไม่ใช่ตอนเด็กอาจจะตอนที่เราย้ายมากรุงเทพแล้วอะไรเงี้ยช่วงวัยรุ่นซะมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะที่เหมือนคือด้วยความที่หนูเป็นเด็กเชียงใหม่เนาะคุณแม่เขาก็จะมองว่าเชียงใหม่มันเป็นเมืองที่เล็กมากๆถ้าเปรียบเทียบกับกรุงเทพอะไรเงี้ยสังคมมันก็ไม่เหมือนกันเลยแล้วเขาว่ารู้สึกว่าโลกของเรามันใสมากตอนอยู่เชียงใหม่อะไรเงี้ยแต่พอเรามาย้ายมากรุงเทพอะมันมีแสงสีเสียงมันมีสังคมมีสิ่งเร้าเยอะมากๆอะไรเงี้ยเขาก็จะเป็นห่วงเราซึ่งในมุมเราก็จะรู้สึกว่าเราอยากลอง experience อะไรใหม่ๆอยากลองไปสัมผัสมันเองถึงแม้ว่าเราจะรู้ว่ามันอาจจะเจ็บก็ได้แต่เราแค่อยากลองทำมันดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่คุณแม่แบบไม่อยากให้เราลองเพราะเขารู้ว่ามันจะทำให้เราเจ็บแต่ว่าสุดท้ายเราก็แบบอยากลองเนาะอะไรเงี้ยก็ประมาณนั้นก็ทำให้คุณแม่เหมือนแบบทำไมลูกต้องเจ็บอ่ะเขาไม่อยากให้เห็นลูกเจ็บอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าปรับตัวนานไหมไม่นานเท่าไหร่ค่ะหมายถึงว่าหนูก็จำไม่ได้ว่าหนูเปลี่ยนไปตอนไหนหรือว่าปรับตัวกับมันได้ตอนไหนหนูว่าหนูแค่ตอนนั้นพอหนู15หนูแบบหนูไม่ได้มีความคาดหวังอะไรเลยหนูแค่เป็นเด็กคนนึงที่มาอยู่ในเมืองใหม่แล้วก็พยายามที่จะอัดแอปกับสิ่งใหม่ๆรอบตัวหนูทั้งเพื่อนใหม่โรงเรียนใหม่สังคมใหม่ๆที่เราเข้าวงการอะไรเงี้ยมันแค่เหมือนใจมันแค่พาไปว่าเราจะต้องปรับตัวกับมันนะแล้วมันก็พาเรามาถึงจุดนี้ได้อะไรเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าตอนนั้นไม่ได้มีอะไรที่มันยากด้วยความที่หนูอาจจะเจอเพื่อนดีด้วยอะไรเงี้ยมันเลยไม่ได้แบบช็อกสำหรับเรากับการที่แบบมาเจอคนใหม่ๆค่ะใช่ตอนแรกครอบครัวหนูกำลังจะย้ายไปที่แคนาดาด้วยความที่คุณพี่สาวต้องไปเรียนต่ออะไรเงี้ยแต่ว่าเหมือนมันอาจจะเป็นจังหวะชีวิตเนาะว่าเราจะต้องมาทางนี้พอดีอะไรเงี้ยมันก็เลยเหมือนเป็นจุดทางแยกแบบ2ทางว่าแบบ
คุณพ่อต้องไปดูแลพี่สาวที่ต่างประเทศแล้วคุณแม่ก็ต้องมาดูแลหนูที่กรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยคือตอนนั้นน่ะหนูเป็นคนที่เป็นเด็กที่มีเป้าหมายตั้งแต่เด็กอยู่แล้วอะไรเงี้ยพอเราไม่ได้ไปเมืองนอกเราก็เลยรู้สึกว่าไม่ว่าชีวิตเราจะพาไปเราไปในทางไหนเราต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองแล้วหนูรู้สึกว่า choice ณวันนั้นจุฬาเป็นที่หนูอยากเรียนมากที่สุดแล้วหนูมั่นใจว่ามันจะทำให้หนูมี passion ทั้งในการทำงานและในการเรียนพร้อมๆกันก็เลยรู้สึกว่าจุฬาน่าจะทำให้เราแบบต่อสู้กับสิ่งนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเลือกที่นี่แล้วก็ตั้งเป้าหมายไว้อย่างเดียวแล้วก็พูดกับคุณแม่ว่าถ้าหนูไม่ติดจุฬาหนูจะไม่เข้ามหาลัยแล้วซึ่งเอาจริงๆการพูดประโยคนั้นมันยากมากสำหรับหนูคือหนูเป็นเด็กที่รักการเรียนมากและการพูดสิ่งนั้นคือมันผิดพลาดไม่ได้เลยอะค่ะมันต้องทำให้ได้อย่างเดียว choice เดียวคือทำให้ได้อะไรเงี้ยแล้วก็เลยทำมันให้ได้ค่ะเริ่มต้นยังไงตามจริงหนูเจอกับพี่พัฒน์ ฉัตรบริรักษ์ในละครเรื่องแรกค่ะแล้วพี่พัฒน์เนี่ยเป็นจุฬาคทากรแล้วก่อนตอนนั้นหนูอายุ15มั้งแล้วพี่พัฒน์ก็พูดกับหนูว่าเนี่ยลีน่าถ้าเข้าจุฬาได้อะเป็นดัมเมเยอร์ให้พี่หน่อยพูดตั้งแต่หนูอายุ15แล้วหนูก็แบบว่าจำคำพูดพี่พัฒน์มาตั้งแต่ตอนนั้นจนเข้าจุฬาได้หนูก็เลยเหมือนมีเป้าหมายตั้งแต่แรกอะค่ะว่าถ้าเราติดจุฬาเราก็โอเคจะไปสมัครจุฬาคทากรนะคะแล้วก็ได้ตั้งแต่ปีแรกเลยก็ตามความฝันมันมีบ้างอยู่แล้วแต่สำหรับหนูมันไม่ได้เยอะมากจนหนูรู้สึกขนาดนั้นนะคะคือหนูรู้สึกว่าพอหนูมีเป้าหมายที่จะทำสิ่งเนี้ยมันมีแค่ทางเดียวก็คือเราต้องทำให้มันสำเร็จให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าคือระหว่างทางหนูได้เรียนรู้เยอะมากได้เรียนรู้วินัยได้เรียนรู้การจัดการเวลาแล้วก็ที่สำคัญที่หนูรู้สึกว่ามันเป็นมูลค่าที่แบบไม่มีอะไรเทียบเท่าได้คือมิตรภาพที่ได้จากสิ่งนั้นมันให้เพื่อนสนิทในชีวิตหนูมาแล้วหนูรู้สึกว่าสิ่งนั้นมันล้ำค่ามากๆค่ะคือหนูว่าบ้านหนูเป็นบ้านที่ไม่ได้มีกฎเกณฑ์ในด้านความฝันหรือในด้านอาชีพละกันว่าลูกจะต้องไปในทางไหนเขารู้สึกว่าแบบเขาปล่อยมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วตอนที่หนูเซ็นช่อง 3หนูอายุประมาณ15-16อะไรเงี้ยซึ่งหนูเด็กมากหนูไม่ได้มีความฝันเลยว่าแบบเราจะต้องเป็นนางเอกหรือเราจะต้องเป็นตัวละครไหนคือมันแค่แบบโอเค this is new thing for me แล้วมันมีแค่อย่างเดียวในตอนนั้นก็คือเป็นประสบการณ์ชีวิตที่ไม่ใช่ทุกคนที่จะมีได้อะไรเงี้ยแค่ตอนนั้นหนูมองแค่นั้นเลยตอนนั้นก็คือไม่ว่าบทบาทไหนจะเข้ามาที่หนูหรือว่าถูกหยิบยื่นมาให้หนูรู้สึกว่าแบบมันสำคัญหมดเลยแล้วมันก็มีค่าหมดเลยค่ะซีนแรกประมาณ20เทคค่ะแล้วพูดแค่ประโยคเดียวก็คือสวัสดีค่ะพี่หมอแค่นี้เลยซึ่งผู้กำกับผู้จัดในวันนั้นก็คือพี่อูผู้กำกับของหนูในวันนี้ซึ่งไม่บอกว่ามันแปลกมากแต่ว่าพี่อูคือคนที่เจอหนูครั้งแรกในวันแรกของชีวิตนักแสดงของหนูแล้วก็จำความรู้สึกนั้นไม่ได้เราด้วยซ้ำว่าแบบตอนนั้นเรารู้สึกยังไงเพราะหนูรู้สึกว่าพอเราไม่ได้คิดอะไรนะตอนนั้นมันก็เลยเหมือนแบบทุกอย่างมันโฟลว์ไปเองอะไรเงี้ยจะถูกจะผิดก็โอเคทำตามที่เขาบอกแค่นั้นเรามีหน้าที่ทำตามที่ผู้กำกับพูดแค่นั้นเลยค่ะน่าจะมีอยู่2เรื่องละกันค่ะเรื่องแรกน่าจะเป็นโลกหมุนรอบเธอตอนนั้นที่หนูรับบทเป็นเพนนีคือเรื่องนั้นน่ะรู้สึกว่าด้วยบทที่มันค่อนข้างยากมากๆอะไรเงี้ยเราปมตัวละครที่เขามีมันค่อนข้างดีฟแล้วเราเหมือนพอเราทำการบ้านในสิ่งที่มันดีฟอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบเขาเรียกว่าอะไรอะมันเลยติดความรู้สึกเราจำความรู้สึกได้ละกันว่ามันแบบมันรู้สึกยังไงแล้วมันดาวน์ขนาดไหนอะไรประมาณนี้ค่ะส่วนเรื่องที่2น่าจะเป็นเรื่องปัจจุบันที่เพิ่งถ่ายจบไปก็คือรักสุดท้ายไม่เซฟโซนหรือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เหมือนมาปลดล็อกอะไรบางอย่างในตัวหนูในฐานะนักแสดงละกันมาทำให้หนูเขาเรียกว่าอะไรอะมันทำให้หนูแบบว่ารู้สึกอยากเป็นนักแสดงต่อไปเรื่อยๆค่ะเหมือนพอเราตั้งเป้าหมายกับเรื่องนี้ว่าเราจะทำทุกวันในการถ่ายทำในฐานะนักแสดงให้มันดีที่สุดในฐานะที่นักแสดงคนหนึ่งจะทำได้แล้วก็ขอให้มันมี magic moment เกิดขึ้นในฐานะที่เราเป็นตัวละครนั้นๆให้ได้แล้วพอมันเกิดขึ้นอ่ะเราก็เลยรู้สึกว่าแบบมันมีสิ่งนี้จริงๆอ่ะ
มันมีสิ่งนี้จริงๆซึ่งหนูไม่ได้รู้สึกกับสิ่งนี้มานานมากๆตั้งแต่แบบละครเรื่องแรกๆที่หนูเล่นแล้วมันก็หายไปแล้วมันก็กลับมาอีกรอบในเรื่องรักสุดท้ายในเซฟโซนค่ะก็เลยรู้สึกว่าแบบเรื่องนี้หนูน่าจะจำไปอีกนานมากๆเลยคือจริงๆต้องพูดตรงๆว่าหนูเหมือนพอมันมาเดินทางมาถึง10 ปีที่ผ่านมาหนูไม่เคยคิดเลยว่าหนูต้องเล่นเป็นนางเอกหรือหนูต้องเป็นตัวละครไหนหนูแค่เป็นนักแสดงคนหนึ่งที่หนูทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีในทุกๆเรื่องที่หนูได้รับอะไรเงี้ยแต่แน่นอนว่ามันปฏิเสธไม่ได้ว่าระหว่างทางมันมีท้อมันมีแบบว่าหรือว่ามันไม่ใช่ที่ของเราหรือว่าเราจะลองไปทำอย่างอื่นดูอะไรเงี้ยค่ะจนผู้ใหญ่มาทาบทามหนูในบทบาทนี้อะไรเงี้ยแล้วหนูก็เลยรู้สึกว่าน่าจะเป็น challenge ใหม่ๆในฐานะนักแสดงเนาะเราลองเล่นกับผู้หญิงดูเราอาจจะมีความรู้สึกที่มัน magic ขึ้นมาก็ได้เราอาจจะ inspired บางอย่างจากการที่เราเล่นซีรีส์แบบนี้ก็ได้อะไรเงี้ยค่ะก็เลยตอนที่ผู้ใหญ่ท้าทามอ่ะไม่คิดอะไรเลยก็คือแบบ say yes ซึ่งหนู say yes มาตลอด10 ปีหนูไม่เคยปฏิเสธละครเรื่องไหนเลยและเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องที่หนูรู้สึกว่าหนูไม่มี second thought เลยก็คือแบบ say yes เลยค่ะเตรียมตัวยังไง หนูรู้สึกว่ามันคือด้วยความที่คู่พี่หลิงออมประสบความสำเร็จมากๆแน่นอนว่ามันก็มีกดดันบ้างแหละว่าเหมือนแบบเรื่องเราเป็นเรื่องที่2อะไรอย่างเงี้ยแต่วันตอนที่หนูเริ่มต้นโปรเจกต์ตั้งแต่วันแคสถึงวันนี้ที่ปิดกล้องแล้วหนูตัดความรู้สึกทุกอย่างออกหมดเลยแล้วก็มองแค่ที่ตัวเองว่าหนูมีหน้าที่ทำอะไรหน้าที่ของหนูคือทำหน้าที่ของหนูให้ดีที่สุดโฟกัสให้ได้มากที่สุดแล้วก็พยายามตัดคำพูดที่อยู่รอบตัวหนูที่มันไม่ได้ทำให้หนูมีความสุขขึ้นหรือว่าจะทำการงานได้ดีขึ้นหนูพยายามตัดออกหมดเลยแล้วก็ฟังเสียงตัวเองฟังเสียงน้องหนูจะคุยกับน้องเสมอจะปรึกษาน้องเสมอในเรื่องความรู้สึกว่าแบบเขาโอเคไหมเราโอเคไหมถ้าไม่โอเคเราปรับจูนกันแค่นั้นเลยค่ะคือเอาจริงๆหนูว่ามันไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรหนูไม่ได้ต้องปรับตัวขนาดนั้นละกันหนูมองแค่ว่าตอนที่เข้าซีนอ่ะมันแค่เป็นความรู้สึกที่เรารู้สึกดีกับคนนี้มากๆแล้วรู้สึกว่าคนนี้คือเซฟโซนของเราจริงๆหนูมองแค่นั้นแล้วความรู้สึกทุกอย่างมันจะพาเราไปเองคือไม่ว่าเขาจะเป็นน้องจะเป็นแฟนจะเป็นเพื่อนสนิทจะเป็นอะไรหนูว่า at the end มันคือความรักที่มนุษย์คนหนึ่งมีให้มนุษย์อีกคนหนึ่งแล้วเขาเองก็มีความรักให้กับเรามันก็เลยแบบมันแค่เป็นการ transfer ความรักไปมาเท่านั้นเองแต่ว่าในจุดที่ยากขึ้นอาจจะเป็นเรื่องเลิฟซีนที่แบบว่าเฮ้ยเราต้องมีการแบบเลิฟซีนกับผู้หญิงนะอะไรเงี้ยซึ่งเอาจริงๆหนูรู้สึกว่าโชคดีมากที่เป็นน้องอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเราไว้ใจกันมากๆแล้วเราเองก็สบายใจกับเขาเองก็สบายใจกับเรามากๆพอเราเข้าเลิฟซีนกันมันแบบมันโฟลว์ไปอย่างธรรมชาติเลยแล้วเราไม่ต้องมีแบบมันโฟลว์แบบธรรมชาติมากๆแล้วหนูรู้สึกว่ามันรู้สึกดีแล้วกันค่ะในทุกครั้งที่เล่นเลิฟซีนกับเขาในซีนที่มันแบบมีการจับเนื้อต้องตัวกันเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เลิฟซีนกันนานมากค่ะยากค่ะยากมันยากตรงที่มันดราม่าเยอะมากแล้วก็เขาเป็นตัวละครที่ปมแบบปมเขาหนักอ่ะก็เลยเป็นอีกเรื่องที่ยากสำหรับหนูนะเพราะว่าเหมือนพอเราทำการบ้านกับมันอ่ะมันแค่ต้องไปให้ถึงอะค่ะเหมือนพอเราเป็นนักแสดงมาหลายปีแล้วถ้าสมมติว่าเราเล่นแล้วมันไม่ถึงจุดที่เรารู้สึกว่ามันควรที่จะต้องถึงอะเราจะรู้สึกแย่กับตัวเองมากๆอันนั้นคือเหมือนแบบเป้าหมายที่หนูตั้งไว้เนาะเพราะบางทีนักแสดงเราไม่มีทางรู้ว่าเทคเนี้ยเราจะรู้สึกหรือไม่รู้สึกมันแค่รู้สึกหรือไม่รู้สึกแค่นั้นเลยอะไรเงี้ยเราไม่สามารถบังคับมันได้อะไรเงี้ยค่ะแล้วถ้ามันเล่นแล้วมันไม่รู้สึกอะเราไม่รู้ว่าเราจะเล่นให้คนดูเขาดูในสิ่งนี้ทำไมอะไรเงี้ยค่ะก็เลยจะพยายามเตรียมพร้อมความรู้สึกตัวเองในปมตัวละครให้ได้แบบให้มันแน่นที่สุดพอเราเข้าไปเล่นอะคนดูจะได้สัมผัสได้ถึงความเจ็บปวดนั้นค่ะน่าจะเป็นซีนถ้าดิ่งจริงๆน่าจะเป็นซีนที่ซีนแรกของเรื่องเลยนะคะที่เหมือนแบบไปเห็นแฟนเก่าเรามีอะไรกับผู้ชายอะไรเงี้ยโหซีนนั้นคือจำได้ว่าแบบหนู
เขาเรียกว่าอะไรไม่คุยเล่นกับใครเลยคืออยู่กับตัวเองมากๆเพราะว่าด้วยความที่มันรับหลายมุมมากๆแล้วก็เป็นซีนที่ยาวมากอะไรเงี้ยก็เลยพยายามคีปความเฮิร์ทของตัวเองไว้นานมากๆฮูไว้นานมากค่ะเรื่องประทับใจจริงๆหลายเรื่องเลยค่ะกองนี้เป็นกองที่สนุกแล้วก็ต้องขอบคุณทีมงานพี่อู๋แล้วก็ทีมงานทุกคนเลยที่เหมือนแบบเขาคอมฟอร์ตหนูกับน้องมากๆเหมือนเขาพยายามเข้าใจเราในทุกแง่มุมถึงแม้ว่าหนูเป็นนักแสดงมานานเขาก็พยายามที่จะเข้าใจบางอย่างที่อาจแบบยากในตัวเราหรือยากในตัวน้องเขาแบบพยายามอัดแอปกันตลอดเวลาอะไรเงี้ยให้งานมันโฟลว์เอาจริงหนูว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่หนูกับน้องมันคือหนูน้องและทีมงานทุกคนที่แบบ we work as a team จริงๆให้งานออกมาดีขนาดนี้ค่ะโหเรื่องนี้ตอนที่ช่วงแคสอะค่ะแอบมีท้อนะหนูแบบท้อมากเลยแบบคือหนูมาช่องอะมาแคสหลายวันมากๆใช่ทุกคนน่าจะเห็นหนูผ่านตาขึ้นลิฟต์ตึกมารีนนท์ตลอดใช่ไหมคะคือแคสหลายวันมากๆแล้วก็หลังๆก็บอกแม่ว่าโอ้ทำไมแบบหนูไม่เจอคู่หนูสักทีหนูอยากมีคู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนวันหนึ่งมันแรนดอมมากๆที่แบบเป็นน้องที่มาแคสที่ช่องอะไรอย่างเงี้ยซึ่งหนูกับน้องรู้จักกันมานานแหละ7-8 ปีแล้วค่ะคือน้องเป็นน้องที่แบบเป็นน้องที่เราคุยกันเรื่อยๆมาตลอด7 ปีที่รั้วจุฬาอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอมาเจอน้องก็เหมือนเดิมน้องก็พี่ลีน่าแล้วก็เข้ามากอดเราเหมือนเดิมอะไรเงี้ยเหมือนภาพเดิมๆเลยแค่สถานที่มันเปลี่ยนไปไม่ใช่รั้วจุฬาแต่เป็นตึกมารีนนท์รู้สึกว่าเหมือนเจอคนที่ใช่อ่ะคือหนูว่าทุกคนจะรู้เวลาเราเจอคนที่ใช่มันจะเป็นอินสติ้งข้างในหรือสัญชาตญาณบางอย่างมันจะบอกว่า she is the one แล้วตอนที่แคสนี่หนูพูดกับคนรู้เลยตอนที่แคสรู้เลยว่าคนนี้แหละคือคนที่ใช่สำหรับเราในซีรีส์เรื่องนี้ค่ะพอเป็นเขาแล้วแบบเราสบายใจมากๆสบายใจจริงๆอันนี้คือแบบหนูโชคดีมากละกันที่วันนี้คู่หนูเป็นน้องเพราะว่าหนูไปขอพรมาด้วยค่ะ หนูไปขอพรกับท่านร.5 ไว้ว่าขอให้หนูเจอคู่ที่แบบที่ใช่สำหรับหนูแล้วก็ท่านก็ส่งน้องมา คำถามยากมากความคาดหวังเหรอคะโอ้หนูพูดประโยคนี้ไปในคลาส acting ตอนที่หนูเรียน acting กับครูบิวเนาะในสำหรับซีรีส์นี้อะค่ะหนูบอกว่าครูในฐานะนักแสดงอะหนูแค่ต้องการอย่างเดียวก็คือเวลาที่หนูเข้าซีนอะหนูอยากให้มันเกิด magic moment ให้ได้มากที่สุดคือ magic moment ในภาษานักแสดงอะมัน magic จริงๆอะค่ะมันแบบเล่นแล้วเรารู้สึกถึงมันอะแล้วมันแบบรู้สึกที่มันแบบรู้สึกมากๆอะไรเงี้ยซึ่งมันไม่ได้เกิดขึ้นได้ทุกซีนกลับกลายเป็นว่าพอมันรู้สึกอะมันเลยแบบมันเป็นสิ่งเดียวที่หนูอยากจะยึดไว้ว่าแบบนี่คือเป้าหมายของเราในฐานะนักแสดงไม่ว่าเราจะได้รับบทบาทไหนอะขอให้มันเกิด magic moment ให้ได้มากที่สุดละกันแค่นั้นเลยค่ะอาจจะเป็นการได้เล่นภาพยนตร์มั้งค่ะเพราะหนูรู้สึกว่า acting ในการเล่นภาพยนตร์กับในการเล่นซีรีส์หรือละครมันแตกต่างกันก็เลยอยากรู้ว่าการได้เล่นแบบภาพยนตร์มันเป็นยังไงเราต้องลดต้องเพิ่มต้องปรับยังไงบ้างอันนี้อาจจะแบบอยากก้าวไปในสนามนั้นดูค่ะว่าเป็นยังไงโหหนูว่าความรักคือการเสียสละหนูว่าทุกคนที่มีความรักจะต้องมันไม่มีใครบนโลกใบนี้ที่อยู่ด้วยกันแล้วแบบว่าจะไม่ต้องปรับอะไรกันเลยหนูว่ามันจะต้องมีการที่เราเสียสละให้เขาบ้างแล้วเขาก็จะต้องเสียสละให้เราบ้างมันคือความรักคือ give and take สำหรับหนูแต่หนูมีความเชื่ออย่างหนึ่งว่าถ้าเรา give ให้เขาในความดีในความหวังดีในความรักอะสุดท้ายแล้วอะถึงแม้ว่าเขาจะทำร้ายเราแหละแต่สุดท้ายความรักเหล่านั้นที่เราให้ใครสักคนไปมันจะต้องย้อนกลับมาหาเราอยู่ดีก็เลยจะแบบ give ไปก่อนเราให้ไปก่อนเราจะได้แบ็คเมื่อไหร่ไม่รู้แต่เราต้องให้ความรักและความหวังดีให้เขาก่อนค่ะเรียนรู้อะไรบ้างเหรอคะเรียนรู้ว่าทุกคนมีเวลาเป็นของตัวเองนะคะ แล้วก็เรียนรู้ที่จะขอบคุณตัวเองตลอดค่ะในช่วงที่เราเศร้าอะไรเงี้ยหรือว่าท้อเราอาจจะไม่ appreciate ตัวเองเท่าไหร่แต่มันจะต้องมีโมเมนต์ที่เราอะต้องกลับมาย้อนมองว่าแบบ
ฮ้ยเราเดินมาไกลมากเลยนะเราสู้มาเยอะมากอะไรเงี้ยก็ขอบคุณตัวเองเยอะๆที่แบบวันนี้ไม่ยอมแพ้มีแค่ความหวังว่าขอให้เป็นลาลิน่าที่แบบยิ้มง่ายแค่นั้นพอหนูว่าการเป็นแบบ public figure หรือการเป็นดาราพาร์ทใหญ่ๆเลยคือแฟนคลับถ้าไม่มีแฟนคลับเราไม่มีทางที่จะแบบเติบโตได้ขนาดนี้อันนี้หนูว่าต้องให้เครดิตพวกเขาที่แบบมองเห็นบางอย่างในตัวศิลปินดาราทุกคนว่าแบบเขาความรักที่เขามีให้พวกเรามันบริสุทธิ์มากๆเขาไม่ได้คาดหวังอะไรเลยอ่ะเขาแค่คาดหวังให้เรามีความสุขกับการใช้ชีวิตเพราะหนูจะเห็นใน hidden message หรือว่า message ที่แฟนคลับส่งมาให้หนูบางทีเขาแค่ส่งเพลงมาให้เราบอกว่าวันนี้ขอให้ลีน่ายิ้มเยอะๆนะแล้วก็ส่งเพลงที่แบบอารมณ์ดีมาให้เราฟังแค่นั้นเขาไม่ได้คาดหวังให้เราตอบนี่เขาคาดหวังให้เราแบบฟังเพลงเรายิ้มนะลีน่าแค่นั้นพออะไรเงี้ยแล้วหนูรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันแบบความรักมันบริสุทธิ์มากเลยนะกับการที่เขาทำให้เราแบบนี้อะไรเงี้ยแล้วเขาทำทุกวันหรือว่าแท็กโค้ดดีๆมาให้เราดูทุกวันอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบ appreciate สิ่งเล็กๆน้อยๆแบบนี้มากๆอะไรเงี้ยค่ะก็อยากจะขอบคุณพวกเขาที่แบบว่าอยู่กับเรามาตั้งแต่ day one อาจจะไม่ใช่ day one ก็ได้อาจจะเป็นหลายๆวันที่ผ่านมาหรือว่าเพิ่งเข้ามาในด้อมเราใหม่ๆก็ได้อะไรเงี้ยก็ขอบคุณที่เห็นเราวันนี้อะไรเงี้ยแล้วก็เอาจริงน่าหวังว่าเขาจะอยู่กับเราไปได้ให้นานที่สุดละกันไม่ต้องอยู่ไปตลอดก็ได้แต่อยากให้เราแบบอยู่จับมือกันไปให้ได้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะเวลาหนูขอบคุณตัวเองก็หนูจะอยู่ในห้องนอนของหนูเงียบๆค่ะก่อนนอนแล้วก็จะจับที่อกข้างซ้ายแล้วก็บอกว่า thank you for today and thank you for not giving up แค่นั้นเลยโอเคขอบคุณค่ะเรียบร้อยโอ้ยอะไรกินอะไรอ่ะมูจิพีชทำไมเขาต้องมาขัดหัว ก่อนจะร้องไห้เป็นมากกว่านี้ ก็คือเราว่า อร่อยมาก คุณโยง